เชฟไปเชฟไปกับน้องนี่เชฟไปตรงกลางนี่ชอบไหมชอบไหมไปไปปลาการ์ตูนดาวมาเลยมีปลาการ์ตูนมีพ่อตัวนี้นี่เกิดอะไรแล้วตัวเดียวเลยนะหรือว่าอันนี้เราแบบมาแล้วอ่ะเจ้าน้อยเฮ้ยเข้าไปแล้วค่ะอันนี้มันมีตุ่มแบบเฮ้ยอันนี้มีตุ่มราคาแบบต้องกดมาได้ค่ะต้องตัวเหรอไปด้วยไปเดี๋ยวไปนี่โซนสวยเลยไปเลย
เฮ้ยลูกปลาฉลาม ไม่ต้องซูมอ่ะ พ่อลูกปลาฉลาม ชาร์ปชอบตัวไหนชี้ดิถ้าจะหยุดให้ชิดซ้ายถ้าจะหยุดให้ชิดซ้าย นี่แม่ ไม่ได้ใหญ่หรอกยืดตัววะแล้วก็ทำเป็นมองปลา ฉลามตัวไหน ทำไมเราเดินทางไม่เคยได้ ไหนหมึกชี้ดิอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมึกนี่หมึกตัวนี้นี่หมึกตัวนี้นี่อันเนี้ยหมึกโอ้ยฉลามเหรอไม่ใช่ปลาวานเอาแล้วโอ้โหดีใจเอาแล้วลุงไม่เคยเดินที่ทันเร็วเท่านี้มาก่อนเลยว่ะนี่เอาปลาวานฉลาม ไม่ชักครับผมเฮ้ยเอาเหรอไปตัวไปลุงจ่ายให้ไปจ่ายตังค์หรือชาร์ปหรือเชฟเอาสีฟ้าไหมมีสีฟ้าไหมนะเอาป่ะ สีอะไรเลือกมา สีฟ้า ไม่ว่าสีอะไร เอาอะไรครับเอาไหนเอานี้เหรอเอานี้เราเชฟเอาสีไหนไม่ได้ก็เลยจะต้องแย่งกันนะไปดูไปฉลามดีกว่ามั้งฉลามดีกว่าฉลามน่ารักกว่าหอมดิจุ๊บดิตัว ไม่เอา ได้ออกแล้วโอ้โหเด็กน้อยดีใจได้ออกแล้วนี่ชาร์ปอะไรเนี่ยทางลงแล้วทางออกเตานี่อุ้ยดูสิดูนี่ก่อนเอาไปนี่ไหนครับ
เนี่ยอันเนี้ยใช่เนี่ยเก็บวางไงอันนี้ใช่เปล่าดูดิ